ล่นไก่ทำไมคะมันทำอะไรได้คะไก่มันร้องนี่เองมันร้องทำไมอะลูกไก่มันร้องทำไมคะมันทำอะไรคะเนี่ยเป็นแม่ค้าคิดเงินเหรอคะเป็นแม่ค้าคิดเงินเหรอคะกี่บาทคะ50 บาทขายอะไรคะเนี่ยไก่50 บาทร้องเสียงดังด้วยไก่มันร้องว่าไงอะไรคะนั่นคืออะไรคะร้านน้ำปั่นขายน้ำปั่นเหรอคะแก้วเหรอเดี๋ยวหาให้นะคะไหนมีอุปกรณ์อะไรบ้างมีเครื่องปั่นใช่เหรอแล้วมีทำเค้กด้วยแล้วเพนนีทำเป็นไหมคะดูซิว่าเพนนีจะทำอะไรให้กินโอ้โหวางซะดังขนาดนี้หาอะไรคะได้อะไรมาเนี่ยไข่1 ฟองสีดำเมี่ยมเลยไข่สีดำเมี่ยมเลยอ๋อถ้วยอยู่นี่เองคือถ้วยกาแฟหรือเปล่าโอ้อันนี้มันคืออาหารเขียนว่าอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะฟาสต์ฟู้ดแล้วนี่คือปลาเอามาทำเมนูอะไรคะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มเอาของที่เป็นวัตถุดิบสำหรับทำอาหารมันคือส้มเอามาไว้รวมกันอยู่ในนี้นะคะรวมกันอยู่ในนี้นะคะมีแครอทมีไข่แล้วก็มีปลามีส้มโอเคมีอะไรอีกคะสตรอเบอรี่เริ่มทำได้หรือยังเนี่ยของครบหรือยังยังไม่ครบเลยเหรออะไรคะเนี่ยข้าวโอเคไหนมาเริ่มทำดิตกลงจะทำอาหารหรือว่าจะทำน้ำปั่นหรือว่าจะทำเค้กหรือว่าจะทำอะไรกันแน่งงมากเลยเนี่ยนี่เค้กค่ะค่ะเดี๋ยวตกแต่งให้นะคะค่ะเริ่มเลยค่ะพูดด้วยนะคะบอกเพื่อนๆด้วยนะคะว่าเพนนีเริ่มทำอะไรบ้างค่ะมามีกาแฟมาอุ้ยกาแฟมาเดี๋ยวขอกินกาแฟแป๊บนึงนะโอเคมาเริ่มทำกันเลยก่อนอื่นเริ่มทำอะไรดีคะพี่นีก่อนอื่นต้องเอาท็อปปิ้งมาท็อปปิ้งสำหรับอะไรคะน้ำค่ะค่ะแล้วก็เค้กแล้วอมค่ะค่ะมีหลายอย่างมากเลยค่ะสรุปว่าไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วค่ะรวมกันไปหมดแล้วเดี๋ยวดูซิว่าเพนนีจะทำอะไรสำเร็จไหมโอ้ยนี้ชุดขายอะไรคะเนี่ยชุดสำหรับขายอะไรคะสำหรับขายเค้กค่ะขายเค้กโอเคถ้างั้นขอซื้อเค้ก1 ชิ้นได้ไหมคะได้ค่ะเอามีเค้กอะไรบ้างคะมีเค้กอะไรบ้างคะเค้กบล็อกโคลี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่เหรอคะเค้กบรอกโคลี่ มันต้องใส่แบบนี้ค่ะ ไหนคะ นะ ไม่เห็นค่ะเขาไหน กินเนี่ย อ๋อ มันเป็นสีกรีนเหรอคะ ค่ะ อืม อันไหนก็ได้ที่เป็นสีกรีนก็ใส่เข้าไปได้เลยเหรอคะลูก ค่ะ โอเค ก็ได้นะ อ่ะ ต่อไปทำอะไรคะ เราก็เอาโคนมาใส่สำหรับเตรียมตัวขายไอศครีม เดี๋ยวเพนนีจะขายไอศครีม โอ้โห อันนี้คืออะไร อันนี้ชาค่ะ เป็นชารูปอะไรคะ น้ำชา น้ำชาของอะไรคะ รูปอะไร จะแล้วค่ะ คิตตี้ นี่มีฝาเปิดได้ด้วย ดูซิว่าใส่น้ำได้จริงหรือเปล่า โอ้ใส่ได้จริงๆด้วยนะเนี่ย มีรูใส่ตอนนี้ก็กำลังเอาอะไรใส่เข้าไปไหนเขาดูซิโอ้มันคือ นมนี่เอง อ๋อ แล้วก็เพนนีก็เอาราดลงไปในเค้กนะคะจะได้ไหมเนี่ยเค้ก เป็นเค้กอะไรทำอะไรคะเนี่ยตอกไข่ทอด ไม่ต้องใช้ตะหลิวเลย แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไป เป็นอะไรคะขวดนี้ น้ำสตรอเบอรี่ เอาน้ำสตรอเบอรี่ค่ะ โอเค ใส่ลงไปในไข่ ต่อไปเราใส่อะไรเข้าไปคะ พริก พริก ใส่พริกเข้าไปในไข่ด้วย โอ้ย แล้วหมามิจะกินได้ไหมเนี่ยเป็นนี้คิดว่าหมามิจะกินได้ไหมคะ เสร็จหรือยังคะเนี่ย โอ้โห ทำอะไรคะ หั่นสตรอเบอรี่กับแครอท โดยใช้มือหั่นค่ะ โอ้โห หั่นบรอกโคลี่ โอ้โห รวดเร็วมากเลย โอ้โห หั่นปลาใส่ลงไป โอ้โห เขย่า โอ้โห เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วแล้วก็คว่ำลงไปในเค้กเลยค่ะ โอ้โหน่าราดด้วยนมอีกทีนึงสุดท้ายแล้วใครจะลองชิมเนี่ย บลูเบอร์รี่อยู่ในนี้นะคะ อ๋อ this is cherry ค่ะ มันคือเชอร์รี่ค่ะ เพนนีชวนเพื่อนๆชิมดูสิคะ ค่ะ แม่ค้าไม่ลืมคิดตังค์เลยนะคะเนี่ย ไม่ค่อยงกเลยใช่ไหมคะ เท่าไหร่คะ 59 บาท ฮะ99ทำอะไรคะ คันคอเหรอลูก โอเค บอกเพื่อนๆให้ชิมก่อนเร็ว บอกเพื่อนๆลองชิมดูก่อนสิคะ ไปชิมก่อนดีคะ โอเค แล้วเพนนีไปก่อนนะ นี่ไปก่อนนะ อย่าลืมอะไรคะ อันนี้ค่ะ หา อันนี้ โอเค เพนนีไปก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวดูอะไรเดี๋ยวมามีหยิบให้ อย่าลืมกดติดตามเพนนีด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายกันเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย